คนละทางออกไปเลยคนละทางก็ได้เฮียออกไปคนละทางเลยเดี๋ยวกูยืดเต็มที่อยู่แล้วอ้าวผมแทนดูเป็นสัตว์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยอะหลบไม่ได้เบิร์ดฮิวหน่อยเดี๋ยวไปกลับไปช่วยโบกันเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนมาดิฮิวหน่อยเดี๋ยวกลับไปช่วยโบรอก่อนนะวิชาตัวเบารอก่อนแป๊บเดียวอีก3 วิไปเปิดแมปก่อนเปิดแมปทางลับอยู่ไหนวะไม่เห็นเลยว่ะเข้าก็บุกเข้ามาเด้ปาเบิร์ดมายังไม่มีท่าให้มันมาตีได้ทีนึงอ่ะเนี่ยตีเสร็จอย่าเพิ่งนั่นแหละวิ่งเลยพี่เบิร์ดวิ่งครับวิ่งเป็นพึ่งแตกรังนี่มันดักหน้าว่างจัดเดี๋ยวกูไปปลดโทเทมเล่นเนี่ยเบิร์ดกูเห็นมึงแล้วเบิร์ดไปเลยกูที่สุดท้ายแล้วไม่ได้แล้วตายแล้วไปเลยเย้เลยตายแล้วหนีไปเลยทิ้งเพื่อนทั้งน้ำตาเบิร์ดกูอยากให้มึงรอด MVP เลยเหรอ